ฝนมันอันตรายแล้วลูกนี่ลูกแพ้ลูกแต่ว่าเก่งมากลูกกัดโอนตั้งหลายทีหมดเวลาแล้วครับข้างหลังน่ากลัวมากถ้าเราอยู่ต่ออันตรายครับต้องรีบแล้วโอนเก็บเหยื่อครับเก็บเหยื่อใส่เสื้อกันฝนไว้ลูกเปียกมากโอกาสลูกเปียกนี่สูงลูกเก็บเหยื่อให้ลูกใส่เสื้อเอาคันเบ็ดให้เขาก็ได้มาลูกใส่เสื้อกันฝนได้เลยครับวันนี้โอมได้ปลาช่อนใหญ่ตัวหนึ่งก็ถือว่าเยี่ยมแล้วครับโดนปลาคอกกัดมา3 ทีวัดได้2 ทีน้องยังใหม่อยู่ครับฝึกน้องไปเรื่อยๆอะไรขึ้นก็ปลอดภัยเพราะว่าฝั่งละเมื่อกี้ถือว่าอันตรายครับถ้าเราอยู่ต่อเราอันตรายแน่นี่ลูกที่พ่อสอนลูกว่าตีเบ็ดต้องไวและต้องแม่นพ่อจะบอกอ้วกอมซ้อมนะลูกอมซ้อมนะเย็นๆอมซ้อมลูกถ้าลูกอ่านอาการถุงเป็นลูกก็ชนะ
ครับเก็บกล้องให้พ่อหมุนเก็บกล้องลูกเอากล้องใส่ไว้ในเสื้อกันฝนนะลูกหมุนกล้องออกแล้วก็เอาเก็บไว้เลยครับพ่อครับเอาไว้ตรงพื้นไม่ได้เลย